สวัสดีครับ PPT Channel ครับคลิปวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง Logitech X2 Super Strike กับ Razer Viper V4 Pro นะครับว่าตัวไหนมันดีกว่ากันแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มอัดคลิปเนี่ยผมมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับว่าผมจะเลือกตัวไหนแต่คลิปนี้ผมจะพยายามลดอคติให้มากที่สุดโดยการนำเสนอข้อมูลจริงๆนะครับแล้วให้เพื่อนๆไปตัดสินใจเต่าเองนะครับว่าควรจะเลือกตัวไหนดีคลิปวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือผมลองปรึกษา AI 3 เจ้านะครับ Gemini Grok แล้วก็ ChatGPT นะครับว่า2ตัวนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบแบบฟันธงควรจะเลือกตัวไหนดีซึ่งความเห็นหลายๆอย่างน่าสนใจมากๆบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ผมไม่คิดมาก่อนนะครับแต่ AI เขาแบบแนะนำค่อนข้างดีเหมือนกันผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับอย่าง Gemini เนี่ย Gemini เลือก Super Strike ดีกว่าเพราะว่าอะไร Gemini ก็ให้ความเห็นบางอย่างที่น่าสนใจคือเพราะว่า Super Strike เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราไปเลยเปลี่ยนอนาคตของวงการเกมไปเลยซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีสวิตช์ตัวเนี่ยมันเป็นครั้งแรกของวงการเกมมิ่งเลยซึ่ง Gemini ก็ให้ความเห็นประมาณว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันทำให้เราคลิกไวจริงๆนะครับมันทำลายขีดจำกัดทาง Physical Switch แบบเดิมๆได้นะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้มันจะแก้ปัญหาการดับเบิลคลิกนะครับเพราะว่ามันใช้เรื่องของแม่เหล็กเนอะเมาส์ตัวนี้จะไม่มีวันเบิ้ลเลยแล้วก็เรื่องของรูปทรงที่เป็นรูปทรงมหาชนนะครับอย่างที่เรารู้กันนะทรง G Pro เป็นทรงที่ Pro Player ใช้เยอะที่สุดในโลกนะครับส่วน ChatGPT นะครับเขาฟันธงว่า Super Strike ชนะนะครับเพราะว่าอะไรความเห็นหลายอย่างน่าสนใจเหมือนกันเพราะเหมือนกับ Gemini เมื่อกี้ครับตัวเนี้ยมันเป็นเมตาใหม่ของเมาส์นะครับเรื่องของระบบการคลิกเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนเกมได้จริงๆมันคลิกไวขึ้นได้จริงๆนะครับแล้วก็ระบบ Rapid Trigger เนี่ยมันก็ทำให้เราได้เปรียบในการเล่นอย่างพวก Valorant หรือว่า Counter Strike 2 นะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้มันเป็นสาย competitive จริงๆนะครับสำหรับคนที่แบบเป็นสายจริงจังเกมมิ่งสายแข่งขันเมาส์ตัวนี้สร้างความได้เปรียบมากแต่ ChatGPT ก็ให้ความเห็นเรื่องของ Viper เหมือนกันนะครับว่า Viper เนี่ยมันเบากว่าเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของความเสถียรความเบาแล้วก็รูปทรงที่ค่อนข้างเป็นมหาชนแต่เจ้า Viper V4 Pro ตัวนี้มันใช้คำว่า evolution มากกว่า revolution นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่การอัปเกรดจากตัวเดิมมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงโลกแบบเจ้า Super Strike แล้วก็คำนี้ผมชอบมากเลยเขาบอกว่า Viper V4 เนี่ยเป็นเมาส์ที่ดีที่สุดในยุคเก่าแต่ Super Strike เป็นเมาส์ที่เปิดยุคใหม่ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยครับส่วน Grok นะครับหรือว่า AI ของ X นะครับเขาฟันธงว่า Viper V4 Pro เป็นเมาส์ที่ดีที่สุดนะครับซึ่งความเห็นก็น่าสนใจเช่นกันซึ่ง Grok ก็ให้ความเห็นว่าเรื่องของความสามารถทั้งหมดโดยรวมนะครับเซนเซอร์น้ำหนักฟีดเมาส์อะไรต่างๆเนี่ยชนะ Super Strike หมดเลยแต่ Super Strike จะชนะแค่เรื่องของสวิตช์คลิกที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่พอเปรียบเทียบโดยรวมเขาฟันธงว่าViper ดีกว่าแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดเราจะต้องเลือกสักตัวโดยไม่สนใจเรื่องของรูปทรงนะครับ Viper ดูจะมีคะแนนที่ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราเคยใช้รูปทรงประมาณนี้มาก่อนใช้รูปทรง G Pro มาก่อนการที่อัปเกรดเป็น Super Strike ก็เป็นความเห็นที่น่าสนใจเหมือนกันซึ่งเรื่องนี้ผมก็เห็นด้วยเช่นกันโอเคครับพาร์ท AI จบไปแล้วต่อไปเป็นพาร์ทของผมนะครับอย่างแรกเลยผมอยากจะชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ Razer Viper V4 Pro นะครับชั่งสดๆตอนนี้อยู่ที่ 50.00 กรัมนะครับส่วน Super Strike นะครับอยู่ที่ 60.9 นะครับตีซะ61แล้วกันต่างกัน11 กรัมนะครับซึ่งเรื่องของสมดุลตัวเมาส์ Viper ทำได้ดีกว่ามีความบาลานซ์มากกว่าส่วน Super Strike ผมรู้สึกว่ามีความเอียงไปด้านหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งด้านหน้าหมดนะครับแต่ถามว่าเป็นปัญหาในการใช้งานขนาดนั้นไหมไม่นะครับข้อที่2เรื่องของพื้นผิวผมพยายามจริงๆนะพยายามแยกว่าตัวไหนพื้นผิวดีกว่ากันแต่ผมได้คำตอบว่ามันดีพอๆกันเพราะฉะนั้นเรื่องของพื้นผิวผมจะไม่ฟันธงว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับต่อไปเรื่องของฟีดเมาส์2ตัวนี้ตามข้อมูลเนี่ยเขาใช้ฟีดวัสดุคนละแบบกันนะครับผมมีความรู้สึกว่า Viper ลื่นกว่าอันนี้เราวัดเรื่องของความลื่นนะความทนทานอะไรไม่รู้นะครับ Viper ลื่นกว่านิดๆเรื่องหน้าตาตัวรับครับอันนี้คือตัวรับของทั้ง2แบรนด์ไม่ดิอันนี้คือตัวรับของทั้ง2เจ้านะครับนี่ประมาณนี้ผมให้ดูแค่นี้พอผมไม่ฟันธงว่าตัวรับตัวไหนดีกว่ากันเรื่องของเซนเซอร์ครับเขาเนี่ย Viper ทำได้ดีกว่านะครับเขาใช้เป็น Focus Pro 50K Gen 3 นะครับจะมีค่า IPS นะครับค่า tracking เวลาเราสะบัดมาไวๆที่เยอะกว่า Hero 2 ของ Logitech ครับอีกข้อหนึ่งเรื่องของ MCU ตัวประมวลผลข้างในนะครับผมไม่มีข้อมูลของ Super Strike แต่มีข้อมูลแค่ของ Viper ผมมีความรู้สึกว่า Viper ใช้รุ่นใหม่กว่านะครับของ Aero 5 นะครับมันจะมีส่งผลในเรื่องของการส่งสัญญาณการประมวลผลการคลิกนะครับนั่นแปลว่ามันจะทำให้
ตัวเมาส์ตัวนี้ถึงแม้จะไม่ได้มีระบบสวิตช์แบบใหม่แต่ก็ส่งสัญญาณไวไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าตัวประมวลผลมันแรงนั่นแหละแล้วก็มันจะมีเทคโนโลยีเรื่องของเฟรมซิงค์ใช่ไหมที่จะช่วยในเรื่องนี้เช่นกันเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Viper ทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขากินพลังงานน้อยนะครับใช้ได้ราวๆ180ชั่วโมงอันเนี้ยมันจะกินแบตเยอะเพราะว่าเขาจะต้องส่งพลังงานไปที่ตัวสวิตช์จำลองตัวนี้แหละนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีสวิตช์จริงๆเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราคลิกนะครับมันก็จะมีการสั่นของมอเตอร์ข้างในซึ่งมอเตอร์ตัวนี้มันก็คงจะกินแบตนะเนอะซึ่งจะใช้ได้อยู่ที่ราวๆ90ชั่วโมงนะครับต่อไปเรื่องสำคัญเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับตัวเนี้ยเขาใช้เป็นสวิตช์ออปติคอลของ Razer ใช่ไหมครับมันคือสวิตช์จริงๆเรากดลงไปเราได้ยินเสียงจริงๆเสียงกดประมาณนี้ส่วนซูเปอร์สไตล์มันเป็นสวิตช์จำลองอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวเมาส์นะครับเวลาคลิกมันจะไม่มีเสียงเพราะว่ามอเตอร์มันยังไม่ได้ทำงานมันจะเหมือนคลิกลมคลิกอากาศประมาณนั้นนะครับอีกเรื่องนึงที่ผมมานึกได้ตอนอัดคลิปเสร็จแล้วนะครับก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ Razer เนี่ยเขาใช้ Synapse ที่สามารถตั้งค่าบนเว็บได้ส่วน Logitech ก็ยังต้องใช้ G Hub ที่ต้องโหลดลงเครื่องอยู่ครับพาร์ทต่อไปส่วนสำคัญเลยคือความรู้สึกในการใช้งานจริงของทั้ง2ตัวนะครับอันเนี้ยฟันธงเลยดีกว่าผมสรุปเลยดีกว่าผมชอบ Razer Viper V4 Pro มากกว่าความรู้สึกในการเล่นจริงนะครับ Super Style ถามว่าคลิกเร็วกว่าไหมผมขอฟันธงว่าคลิกเร็วกว่าในการเล่นจริงๆผมรู้สึกได้เลยว่า Super Style คลิกเร็วกว่า Razer Viper V4 Pro นะครับถ้าเกิดเรารอเป้าใช้เมาส์ตัวเดียวกันรอเป้าจุดเดียวกันผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้ลั่นได้ไวกว่าแต่อย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปรีวิวเต็มนะครับลั่นไวกว่าแปลว่ากระสุนนัดแรกก็มีโอกาสถูกศัตรูก่อนหรือมีโอกาสพลาดก่อนเช่นกันนะครับการลั่นไวกว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ผลดีนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะก็เรื่องเนี้ยผมก็แอบชั่งใจเหมือนกันว่าข้อนี้มันควรเอามาพูดไหมแต่ก็อยากจะพูดนะครับการลั่นไวกว่ามันดีและก็ไม่ดีเช่นกันนะครับแต่ถามว่า2ตัวนี้ตัวไหนยิงได้ไวกว่ากันลั่นได้ไวกว่ากันตัวนี้ลั่นได้ไวกว่าแบบรู้สึกได้อีกข้อนึงที่ผมเลือก Viper เพราะเรื่องของน้ำหนักครับตัวเนี้ยจริงๆน้ำหนักมันเท่ากับรุ่น2นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำหนักเราพูดไม่ได้ว่ามันเพิ่มขึ้นมันน้ำหนักเท่ากับตัวก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันผมมีความรู้สึกว่าชอบเมาส์ใหญ่ที่เบาแบบนี้มากกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็เรื่องสำคัญที่อยากจะแชร์เพื่อนๆฟังคือเรื่องของรูปทรงครับผมแนะนำง่ายๆเลยเราใช้ตัวไหนมาก่อนอยากจะแนะนำให้เลือกตัวนั้นนะครับถ้าเกิดทั้งชีวิตเราใช้แต่เมาส์ใหญ่เราใช้แต่ G Pro เราใช้ Superlight มาก่อนเราใช้ A9 Air ของ ATK มาก่อนผมแนะนำให้อัปเกรดเป็น Super Style เลยมันดีกว่ามันเข้ามือเพื่อนๆมากกว่าไม่ต้องไปปรับตัวใหม่แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ชอบเมาส์แบนนะครับหรือว่าเคยใช้ Viper มาก่อนใช้ ATK X1 มาก่อนใช้เมาส์โคลน Viper อะไรต่างๆมาก่อนผมก็อยากจะเชียร์ให้ใช้ Viper V4 Pro มากกว่านะครับเพราะว่าแนวทางของช่องเรานะครับรูปทรงสำคัญที่สุดนะครับรูปทรงมันจะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นไม่ใช่การคลิกไวอันนี้ผมเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเลยรูปทรงสำคัญกว่าการคลิกไวสรุปสั้นๆแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นใครชอบรูปทรงแบบไหนให้เลือกตัวนั้นนะครับเทคโนโลยีตัวนี้คลิกไวกว่าก็จริงแต่ผมยังเชื่อมั่นในเรื่องของรูปทรงมากกว่าข้อสุดท้ายคือเรื่องของราคานะครับเอาจริงๆนะครับตามข้อมูลเจ้า Super Style แพงกว่านะครับแต่2ตัวเนี่ยผมก็ซื้อในแอปส้มแล้วก็ใช้โค้ดนู่นนี่นั่นนะครับผมกดได้ราวๆ 4,000 ต้นๆซึ่งเป็นราคาที่โคตรดีเลยทั้ง2ตัวนะครับราคาใกล้เคียงกันเผลอๆ Viper มันจะแพงกว่านิดนึงแต่ถือว่าเป็นราคา 4,000 ต้นๆที่ควรจะเก็บถ้าเกิดใครได้ราคานี้แนะนำให้ซื้อเก็บไว้เลยนะครับก็สรุปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นไม่เหมือนผมไม่เป็นไรนะครับผมแค่แชร์ความรู้สึกในการใช้งานจริงๆเจอแบบไหนก็เล่าแบบนั้นนะครับแล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ2ตัวนี้ซื้อเองรีวิวเองเล่าเองนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องที่ผมอยากแชร์นะครับยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ดีนะครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงวงการเกมของเรานะครับแต่ผมยังเชื่อมั่นในเรื่องของรูปทรงมากกว่ารูปทรงมันจะเป็นหนทางที่ทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นเข้ามือเราดีขึ้นมากกว่าเทคโนโลยีคลิกไวตัวนี้ถามว่าเทคโนโลยีตัวนี้ดีไหมดีแต่ผมให้ความสำคัญเรื่องของรูปทรงมากกว่าแล้วก็ส่วนตัวนะครับผมอยากเห็นเทคโนโลยีสวิตช์ตัวเนี่ยในเมาส์รูปทรงอื่นๆเหมือนกันนะครับที่เร็วๆนี้มีข่าวก็คือของอีปิมันจะมีเจ้า Haze X นะครับที่จะเป็นรูปทรง Viper แต่ใส่เทคโนโลยีเรื่องของ Rapid Trigger ลงไปอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันอยากลองว่ามันจะดีเท่า Super Style ไหมถ้าเกิดมันอยู่ในรูปทรงของ Viper อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้สุดท้ายแล้วนะครับแบรนด์อื่นๆก็จะนำไปลองทำดูนะครับเพราะว่าการคลิกไวมันก็ทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นนั่นแหละเพียงแต่ว่ารูปทรงสำคัญที่สุดครับ